สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนนมีเมนูแกงจืดแบบไทยๆมาฝากค่ะซึ่งมีกลิ่นหอมของมะนาวนะคะน่าจะถูกใจใครหลายๆคนค่ะนั่นก็คือเมนูต้มฟักมะนาวดองนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูต้มฟักมะนาวดองนะคะก็จะมีปีกบนไก่ค่ะฟักเขียวค่ะน้ำซุปมะนาวดองค่ะซีอิ๊วขาวเกลือและผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูต้มฟักมะนาวดองกันเลยค่ะเริ่มจากเอาน้ำซุปนะคะเทใส่ลงไปในหม้อค่ะแล้วก็ตั้งไฟเลยค่ะแล้วนะคะก็ใส่ไก่ลงไปค่ะแล้วก็รอจนน้ำเดือดนะคะพอตอนนี้นะคะน้ำเริ่มเดือดนะคะก็จะมีฟองด้านบนนะคะก็ช้อนออกค่ะเพื่อที่ว่าน้ำซุปจะได้ใสนะคะถ้าในระหว่างต้มน้ำซุปมันงวดลงนะคะก็สามารถเติมได้พอเนื้อไก่ของเรานะคะเริ่มสุกเปื่อยแล้วก็ใส่ฟักลงไปค่ะแล้วก็ตุ๋นให้ฟักนิ่มลงนะคะพอฟักนะคะเริ่มสุกฟักเล็กน้อยนะคะก็ปรุงรสกันค่ะด้วยซีอิ๊วขาวนะคะเกลือเล็กน้อยค่ะมาคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวต้มให้ฟักนะคะใสมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่มะนาวดองกันค่ะพอต้มฟักเดือดนะคะแล้วก็ฟักนะคะก็ใสแบบนี้แล้วนะคะก็เบาไฟเลยค่ะเบาให้ไฟอ่อนที่สุดนะคะแล้วก็ใส่มะนาวดองลงไปค่ะระวังอย่าให้มะนาวแตกนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะขมแล้วก็ใส่น้ำมะนาวดองลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ต้มต่อให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะพอเราต้มเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาใส่ชามนะคะแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีเล็กน้อยค่ะเป็นความสวยงามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูต้มฟักมะนาวดองนะคะเป็นแกงจืดแบบไทยๆนะคะที่มีกลิ่นหอมของมะนาวนะคะซึ่งเป็นเมนูที่ทานแล้วต้องถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ